พื่อจัดหาผู้บริหารตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 2531 และได้มีการต่อสัญญาด้วยมาจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2561 ภูเก็ตแห่งใหม่นะครับโดยการจัดจ้างที่ปรึกษาผู้ศึกษาแนวทางการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการบริหารท่าเรือภูเก็ตการคมนาคมยังไม่สะดวกครับ ส่วนที่ 2 คือความยาวหน้าท่าที่ไม่สามารถส่วนที่ 3 ก็คือร่องน้ำหน้าท่าและร่องน้ำไม่สามารถที่จะให้เรือสินค้าขนาดใหญ่หรือเรือสำราญขนาดใหญ่เข้ามาถึงในการประมูลเพื่อหาผู้ลงทุนมาปรับปรุงท่าเรือภูเก็ตเมื่อปี 2561 ผลการประมูลปรากฏว่าบริษัทภูเก็ตดีซีออกจำกัดเป็นผู้ชนะการประมูลมีการจัดสัญญาเช่าบริหารให้ 4% จากแผนการที่จะต้องดำเนินการ 40% มีความล่าช้าไป 16%ซึ่งสาเหตุของความล่าช้าส่วนใหญ่ในส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของการบริหารการจัดการท่าเรือณปัจจุบันขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของบริษัทภูเก็ตยิปซีจุดสับเปลี่ยนเรือหรือจุดสิ้นสุดของเส้นทางการท่องเที่ยวทางเรือครูซหรือเรือสำราญที่สุดของประเทศไทยปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ากับภูเก็ตปีละ10 ล้านคนที่สำราญเอเชีย800 เที่ยวและมีจำนวนนักท่องเที่ยว 1.4 ล้านคนต่อปีปัจจุบันได้กลายเป็นมีเที่ยวเรือจำนวน 2,000 เที่ยวมีนักท่องเที่ยว 4.2 ล้านคนคือเติบโตมากกว่า 250% ใน 5 ปีที่ผ่านมาซึ่งการขนส่งผู้โดยสารแบบนี้ผู้โดยสารจะไม่ได้รับเพื่อให้เรือใหญ่สามารถปรับลำและเข้าเทียบท่าได้และ 2. สร้างแนวกันคลื่นต่อจากป